ำลังมองหาร้านอาหารนั่งชิลริมทะเลแถวพัทยากันอยู่หรือเปล่าครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเช็คอินแลนด์มาร์คสุดพรีเมียมบนเขาพัตำหนักที่รวมเอา3ความฟินมาไว้ในที่เดียวไม่ว่าจะเป็นวิวทะเลแบบพาโนรามาอาหารอิตาเลียนเลิศรสและไฮไลท์ที่สายหวานต้องยอมสยบกับสวงสวรรค์ของคนรักช็อกโกแลตที่ห้ามพลาดจริงๆที่นี่เลยครับ The Chocolate Factoryบอกเลยว่าคลิปนี้คือคำตอบไม่ว่าคุณจะเป็นสายคอนเทนต์ที่ชอบวิวสวยหรือสายกินที่เน้นรสชาติตามผมไปดูเลยครับว่าทำไมที่นี่ถึงกลายเป็นลิสต์อันดับต้นๆที่ใครมาพัทยาก็ต้องแวะมาให้ได้พร้อมกันแล้วหรือยังล่ะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ตามไปเที่ยวด้วยกันได้เลยแคมร้อนไหมฮะร้อนแบบนี้เพราะว่าเราไปหาคาเฟ่นั่งเย็นๆสั่งอะไรกินกันดีกว่าวันนี้พ่อก็เลยพามาที่นี่เลยเดอะช็อกโกแลตแฟคทอรี่สาขาพระตำหนักนะฮะจำได้ไหมตอนที่เราไปเขาใหญ่เราเคยไปนั่งกินมาแล้วเนี่ยสาขาเดียวกันแต่ที่นี่ดีกว่าที่โน่นเพราะอะไรรู้ป่ะเราเห็นวิวทะเลด้วยมีวิวทะเลหลังร้านเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะว่าวิวทะเลจะเป็นยังไงบ้างที่นี่มีช็อกโกแลตเหมือนที่เขาใหญ่เลยครับเข้ามาภายในร้านก็ต้องว้าวกับความอลังการของที่นี่เลยครับร้านกว้างขวางและตกแต่งได้สวยทุกมุมจริงๆชอบที่สุดก็คือตรงนี้เลยครับเขาสร้างร้านล้อมรอบต้นไม้ใหญ่ไว้เลยเหมือนเป็นการดึงพื้นที่สีเขียวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตัวร้านได้อย่างลงตัวจริงๆเห็นวิวทะเลเลยสวยเลยแทมนอกจากโซนที่นั่งด้านในร้านที่แอร์เย็นสบายแล้วนะครับพอเดินถัดเข้ามาอีกนิดเราก็จะพบกับพื้นที่แบบโอเพนแอร์ที่เปิดให้เราออกไปสัมผัสกับสายลมธรรมชาติได้แบบเต็มที่ไฮไลท์สำคัญคือภาพวิวทะเลพัทยาแบบพาโนรามาที่กว้างไกลสุดลูกหูลูกตานี่แหละบรรยากาศตรงนี้บอกเลยว่าพิเศษสุดๆเพราะเราจะได้นั่งจิบเครื่องดื่มเย็นๆทานของอร่อยพร้อมกับปล่อยใจไปกับเสียงคลื่นและรับไออุ่นจากลมทะเลที่พัดผ่านวิวสีครามที่ดูแล้วสบายตามากเลยตอนแรกว่าจะออกไปนั่งข้างนอกกินลมชมวิวนะแต่ทนสภาพอากาศร้อนไม่ไหวข้างนอกอบอ้าวร้อนมากเลยต้องนั่งริมหน้าต่างในห้องแอร์ดีกว่าเย็นสบายนะแต่ข้างนอกวิวสวยมากครับมีเมนูของหวานเครื่องดื่มแฮมไอติมก็ไลค์คุกกี้ซันเดย์เหมือนกันปะนี่อะไรอ่ะอัญชันลิ้นจี่มะนาวชิมรสชาติเป็นไงอร่อยลิ้นจี่มะนาวลิ้นจี่แบบเข้มมากเลยหอมลิ้นจี่มากเลย
ลองทอดดิมีอะไรบ้างจำไม่ได้แล้วสับปะรดมีสับปะรดด้วยวิกเดย์เลยสี่ชื่นใจป่ะอะไรชื่นใจเท่าไหร่มันเป็นสับปะรดกินอร่อยคนละแบบกับสองอันเนี้ยชื่นใจเลยแล้วร้อนมาชื่นใจเลยกินสองเมนูเลยแล้วเมนูต่อไปอันนี้คืออะไรแทมผมอบชีสไหนลองชิมซิเหมือนพิซซ่าไหมชีสยืดมากเลยสำหรับผักโขมอบชีสจานนี้ด้วยความเหนียวนุ่มของมอสซาเรลล่าชีสนี่สิครับอบมาจนหน้าเกียมสวยจนหน้าลิ้มลองชีสนี่ก็ยืดตามช้อนขึ้นมาแบบนี้เลยเป็นอะไรที่ดึงดูดใจสุดๆอร่อยครับใจเลยลองคาโบนาร่าเนี่ยคาโบนาร่าจานนี้โดดเด่นตรงซอสที่มีความเข้มข้นมากยิ่งพอคลุกเขาให้ซอสที่ปรุงจากไข่ไก่และชีสเคลือบไปบนเส้นพาสต้าแบบฉ่ำๆก็จะยิ่งดึงรสชาติความนัวออกมาได้ถึงที่สุดน้ำคาโบนาร่าเข้มข้นมากเลยอร่อยเลยตัวเส้นที่ลวกมาแบบเหนียวนุ่มพอได้กินพร้อมกับเบคอนกรอบๆแล้วบอกเลยว่าความนุ่มของเส้นกับความกรอบของเบคอนเข้ากันดีมากครับแถมยังได้ความเค็มมันมาชูรสชาติให้กลมกล่อมยิ่งขึ้นไปอีกใครที่เป็นสายคาโบนาร่าเลิศเวอร์บอกเลยว่าจานนี้คือความสุขคำโตที่ต้องมาลิ้มลองให้ได้จริงๆครับนี่พิซซ่ามาแล้วหน้าอะไรนะผัดมาแฮมอะไรไม่รู้เหมือนอิตาลีแท้ๆเลยทำเนี่ยอันนี้ก็โรยใบอะไรด้วยแป้งบางน่ากินมากเลยบางกรอบใครที่ชอบพิซซ่ารสชาติเข้มข้นต้องจานนี้เลยครับพิซซ่าไส้กรอกโซริโซความพิเศษของถาดนี้อยู่ที่การคัดสรรวัตถุดิบตั้งแต่ตัวแป้งที่บางกรอบสไตล์อิตาเลียนแท้ๆทาด้วยซอสมะเขือเทศที่เข้มข้นและพระเอกของเราคือโซริโซพรีเมียมที่อัดแน่นไปด้วยเครื่องเทศและปาปริก้าครับแล้วใส่เพื่อแล้วแป้งเขาอร่อยมากเลย Old chair arms beneath me, plank boards keep the time. Old chair arms beneath me, plank boards keep the time. If this sounding perfect, that's how it's mine. Someone left the radio humming low next door. Someone left the radio humming low next door. Static sings the harmony. I couldn't ask for more.ไฮไลท์ของสายหวานกับช็อกโกแลตกัน
นิตา สัมผัสแรกที่ลิ้มลองจะเข้มข้นขมนิดๆตามสไตล์ดาร์กช็อกโกแลตแท้ แต่ที่เด็ดคือพอเราเทซอสสูตรพิเศษลงไป แล้วคนให้เข้ากัน เกล็ดน้ำแข็งก็จะเริ่มละลาย ความขมตอนแรกก็จะเปลี่ยนเป็นความหวานละมุน กลายเป็นรสชาติที่กลมกล่อม แต่ยังคงเอกลักษณ์ความเข้มข้นของดาร์กช็อกโกแลตเกรดพรีเมียมไว้ได้อย่างชัดเจนเลยครับ เป็นช็อกโกแลตปั่นผมปิด ต้องคนก่อนว่าแค่แทมสั่งดักช็อกโกแลตมันไม่ขมแต่พอคนแล้ว ความขมหายไปเลยแทมสั่งอะไรเนี่ยหม้อไฟเหรอหม้อไฟช็อกโกแลตฟันมาขโมง เห็นควันขโมงมาแบบนี้ ตอนแรกนึกว่าใครสั่งหม้อไฟมาที่ไหนได้ เป็นเมนูที่น้องแทมเล็งไว้ตั้งแต่แรกกับดาร์กช็อกโกแลตลาวา ที่เสิร์ฟพร้อมไดไอซ์มาแบบควันขโมงจนดูอลังการสุดๆ แต่ทีเด็ดไม่ได้อยู่ที่ควันนะครับ มันอยู่ข้างในนี้ต่างหากเค้กช็อกโกแลตลาวา ที่มีดาร์กช็อกโกแลตอุ่นๆ เข้มข้นไหลเยิ้มอยู่ข้างในพอราดซอสสตรอเบอรี่ลงไป ความเปรี้ยวหวานจะเข้าไปตัดรสขมให้กลมกล่อมขึ้นมาทันทีพอกินคู่กับไอศครีมวานิลาเย็นๆนะ บอกเลยว่าครบรสและเข้มข้นสะใจเข้าไปใหญ่ เมนูนี้อร่อยจริงๆนะ การันตีความอร่อยจากน้องแทมได้เลย แอมมีตัวนี้ด้วย70 บาท ตุ๊กตากระต่าย คงเจ พวงกุญแจแอมเป็นช็อกโกแลตหมดเลยเนี่ย อันนี้ก็ช็อกโกแลตนะเนี่ย ไม่ใช่ ช็อกเบดช็อกโกแลตกาแฟดิบอ่ะ ดีปะโคโคนัท โคโค่เกรนธัญพืชรสโกโก้ ไม่ใช่กาแฟแอมเอายิ้มนี่เนี่ยโอ้ยช็อกโกแลตหลายอย่างเลยแอมนี่ไงโชยุมิลช็อกโกแลตมินิคันแอมขนมนี่นะกินนะบัตเตอร์ไฟเนี่ยเบบี้ไบท์คุกกี้นี่ไงแทมที่เราซื้อไปกินตอนนั้นป่ะใช่ไหมแล้วช็อกโกแลตผสมแมคคาเดเมียแฮมเมอร์แมคคาเดเมียแฮมอันนี้ซื้อ1 แถม 1ด้วยเนี่ยเห็นป่ะไวท์ช็อกโกแลตซื้อ1 แถม 1ด้วยเห็นป่ะกินมากไวท์ช็อกโกแลตอ่ะนี่คืออะไรเอาละวะลูกอมดาร์กบราวนี่เครกเกอร์เค้กอะไรนี่นะไลท์ชีสเค้กมอเทนช็อกโกแลตชีสเค้กนี่โอริโอแทมนี่อะไรช็อกโกโฮลิกดาร์กช็อกโกแลตกับไวท์ช็อกโกแลตแล้วก็ราดราสเบอร์รี่ไม่มีช็อกโกแลตรองเท้าเหมือนที่เขาใหญ่แทมมีไงรูปรถเลยช็อกโกแลตกระเป๋า กระเป๋า มีช็อกโกแลตหลายอย่างเลยมีเฮติเค้กด้วยเค้กอะไรดีไอเลิฟช็อกโกแลตตอนนั้นเคยกินไปแล้วเนี่ยไอเลิฟอะราสเบอร์รี่ครีมแทมเอาอะไรอันนี้อ่ะอันนี้มีช็อกโกแลตแทมเอาอะไร กี่ชิ้นอะได้ใส่ อันนี้ตอนทำข้อสอบนี่เหมือนอย่างนี้วะเนี่ยมาติ๊กเลือกขนมเหมือนทำข้อสอบอะ พี่หนู นะเฮ้ยมีพริกขี้หนูไทยมันจะเผ็ดป่ะ แอ
ไม่ขี้หนู มีบานมัฟฟี่ด้วยเค้กกล้วยหอม กินกับพ่อคนละครึ่งได้ไหม 4 ชิ้นแล้วอีก1 ชิ้น ใครที่หลงรักช็อกโกแลตและอาหารอิตาเลียน ต้องมาสัมผัสที่นี้ให้ได้จริงๆ มาพัทยาข่าวนะลิสต์ที่นี้ไว้เป็นอีกจุดแวะกันได้เลยนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่ ที่นี้มีเมนูหลากหลายมาก โดยเฉพาะช็อกโกแลตนี่เด็ดสุดเลยล่ะสมกับชื่อโรงงานช็อกโกแลตจริงๆ แต่สิ่งที่พิเศษกว่าอาหารคือการได้นั่งมองวิวทะเลกว้างๆ พร้อมรสชาติขมปนหวานในมื้อนี้นี่แหละ มันทำให้ผมคิดได้เลยว่า ชีวิตคนเราก็เหมือนช็อกโกแลตนั่นแหละครับ มันไม่ได้มีแต่ความหวาน บางคำอาจจะขมบ้าง บางคำอาจจะหวานละมุนบ้าง แต่นั่นแหละคือเสน่ห์ที่ทำให้เราจดจำรสชาติของมันได้ ว่าเราจะเหนื่อยล้ามาแค่ไหน อย่าลืมเติมความหวานให้ใจตัวเองบ้างนะ เพราะบางทีความสุขก็เรียบง่ายแค่นี้เองครับ แค่ได้พักมองวิวสวยๆกับอาหารดีๆสักมื้อ เท่านี้เราก็มีแรงกลับไปลุยต่อแล้ว ที่เที่ยวในเมืองไทยยังมีมุมใหม่ๆให้เราออกไปค้นพบได้ไม่รู้จบคลิปหน้าพวกเราจะพาไปตะลุยที่ไหนกันต่อ จะแปลกตาหรือจะตื่นเต้นขนาดไหน ฝากทุกคนกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ออกเดินทางไปสนุกด้วยกันสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ